งแห่โรงงานน้ำหนาโรงงานน้ำตาลเนี่ยเอาดูตัว กระดาษสบายดีคุณป้านะอาที่ทำแพทย์แต่จะกู้สุดคนนะ ยังบูมาเลยมาสั่ง นิ้วเข้าพี่น้องเลยนะ นี่เขาแต่ว่าชีวิตเธอ นิ้วเข้าแต่ว่าจะกินเส้นก่อนกินเส้นอย่างไรอยากจะกินข้าวน้ำหลังกินเส้นมาดูท้องจะกินข้าวน้ำหลัง บ่อิ่มมาเสีย กันบ่อิ่มแต่กินเส้นมันยังอยากเข้าจะสิสั่งเข้า จะห้ามนั่นแล้วคือความหมักของเราเนาะหาทำไง บางอย่างนี่ละ พักกินจาน กินพักก่อน กินพักรอก่อน กินพักรอ เดี๋ยวยังบูมามาเลย มาเลยนะ นี่นะก็ได้พี่น้องกินสนาตาเอากิน เดี๋ยวสิตัดไปกล้องหลังก่อนสิตัดไปกล้องหลังก่อนน้องจะเห็นเด่นจะเห็นว่าสีสันอัตรามันน่ากินบอกเส้นเล็กน้ำตกอะไรเนาะภาษาไทยมีเส้นเล็กน้ำตก ไม่ได้เขียนไม่ใช่หรอนะไม่ได้เทียบบ่เห็น เจอ สีสันอัตรามันก็ชิน่ากินอยู่เชื่อเหมือนเลอะบาล่าเลย ถ้วยจัมโบ้จัมโบ้ นี่แล้วมาใส่แกงหน่อไม้เนาะถ้วยนี้เนาะถ้วยนี้ไปใส่แกงหน่อไม้นี่ ตักถ้วยเดียวอิ่มเลย จักสื่อห้านมาจากไหนดอกอันนั้นก็ได้ ก็ไม่เสิร์ฟ ใกล้ๆห้านตุกตาเนี่ยใกล้ๆหน้าโรงงานน้ำตาลนี่แหละปรุงได้ไหมปรุงเลยได้เบิกซีเบิกน้ำซุปมันก่อน เพื่อที่แซ่บเนี่ยน้ำซุปแซ่บมันก็แซ่บแล้วดอก หอมเลือกสิปรุงเหมือนกัน ใส่พี่ช่างในเครื่องปรุงลาวนะ ต้องปรุงลาว ต้องใส่พริก ภูเขาทองซอสภูเขาทองซอสมะเขือเทศบ่ บอกว่าใส่พริก ซอสพริกว่าออกไปแล้วซอสภูเขาทองมันโบแมนพี่น้องไอ้เจ้าข้อไผ่ นี่ ยื้อแห้งภูเขาทองสิแม่นน้ำดำแม่นบ่ นี่ อันนี้สิเป็นซอสพริกว่าออกไปอีกแล้วเพราะพิษเราที่น้ำปลายังไงน้ำปลาแท้มาโฆษณาน้ำปลาให้เขาได้ไม่ได้ค่าโฆษณา ใส่พริกกันนะนะ พริกป่น พริกก็เอิญยังบอกพริกเผา พริกเผา ป่นก็มี อืม หมักน้ำตาลหน่อยใส่ลงหน่อย บรรยากาศกดโครดเลยฝนตกลิ้นเลยนี่นะ เอาให้ ส่งบจากลงพริกไทยแค่นี้ครบแล้วน้ำส้มใส่แล้ว ใส่แล้ว กินโชว์ น้ำข้นนะเนาะ สาวไรชวนกินชวนกินชวนซิมน่ะยังมาพอน้ำส้มอืม น้ำส้ม
เขาปรุงให้บอก กินโลดเจ้าน่ะก็สิปรุงเองเขาเนาะ กินน้ำมัน กินก่อนจักคำหนึ่ง ไม่ได้ไปหนองนะ อันยำเอาโดยขวดน้ำส้ม หอนไหมลวกปากเลย ย่างน้ำนางอยู่บ่ ห้องหมักเลย เห็นแล้วย่างน้ำนางอยู่บ่เนาะโอเคภาพสำเร็จเลยเดี๋ยวสิตัดมากองหน้าก่อนเฮาก็สิปรุงเครื่องเราจะใส่ซอสภูเขาทองซะบ่ บอกเดี๋ยวก่อนแต่คนหมักเลยพอดีมันแห้งใส่ไม่เค็มนะ ย่างน้ำกระปุกน้ำพริกป่น พี่ควรอะไรปะแสบหน่อยไปกินไปเถอะถ้าสิเป็นจังเดิน ใช่ปะ วิธียังเข้มปรุงเข้มบ่ได้ ฉันจะน้ำปลาไหล ก็ของปรุงเข้มเอง เจ้าเห็ดพอดียังมาใส่น้ำปลาเก็บ ลูกชิ้นเนื้อได้นี่เนาะ เพราะว่ามันตกเหนือเลยเนี่ย อืม คนตีกันเองมันไหน น้ำต้มเนื้อพี่น้องเอ้ยน้ำต้มเนื้อ ปลาที่เดียวเลยใส่ปลาคิริ้ว ได้เลยไอ้เนี่ยปลาเค็มปลาเค็ม ส่วนก๋วยเตี๋ยวละกัดพริกกะปิน้ำลังเพิ่นบ่เอากันน้ำลังไป ปกติบ้านเขากินเลยแต่ว่าเขากินอะไรเผ็ดคุยกะปิกินเถอะไม่เอามันเผ็ดหวานไม่ได้หรอก จวดเผ็ดขนาดเผ็ดจุดจังเลยมาสองคนพี่น้องมาสองคนเด้อลูกสาวบ่ได้มานำฝนตกทางมันเปื้อนแล้วบ่ได้มานำก็อยากเห็นในคลิปมาแล้วคลิปที่เขาปล่อยไปในช่องเฮาเนี่ยบ่าวเราว่าเพิ่นเบิ่งเอาโลดฝนก็ตกอีก ตอนนี้ก็ลงบ่อยมื่อนี้เป็นขนมเอาหวานมาอยู่เขาเนาะเราเจ็บหายก่อน30ไปแล้วถึงแล้วจะออก
อืมคือไวเนี่ยกำลังกินเบอร์แหละไม่บอกอีบอกพักเนี้ยบ่อยากมันบ่มักมันสิมันเป็นอะไรนะข้าวมัน อากาศหอมเนาะอากาศหอมเลยว่ะเงาะ ทางนั้นเลยมันเป็นตัวงอกแน่นอนประเภทตับตัวงอกครับนะวัลภาพ ดอกมันแพง ครับไม่น่าแพงมั้ง ยิ่งได้บ้านเท่าไหร่ไม่แพงหรอก2,000 2,000 ก็ได้บักได้3,000เนี่ยเต็มของใหญ่แต่เฉพาะในบ้านเรานะในเมืองก็ได้5,000ก็ได้แซ่บหน่อยหนังมันขด เบิ้ลมาผิด2 มาที่เขากระปี้หนึ่ง ดีจัง มันกินไหมนะมันพริกนี่กะทิเราไปวันนี้อิ่มแล้วพี่น้องไปสั่งผัดกะเพรามาอีกจานหนึ่ง เบิดกินเอาละเบิดละเปียกเสร็จแล้ว วันเดียวไปสั่งไก่ดาวกินซอยกันเจอมาเป็นรถน้ำซุป ถูกใจ เลยแบบสดอย่างนี้ จุกก็หายมายังไง ขับมาขึ้นไหม เอาเปิดตัวเปิด เนาะ ใช่หรอ ฮะ ใช่หรอ
กินจอยกัน อิ่มแล้วใหญ่ปะปกติ ใครหัวไม่ดีปากใครหัวยำดิว่าเสียเบิดมันเป็นน้ำแซ่บแซ่บยกคลิปไว้ซ้ำเลยนะ